คือถ้าตอนที่อยู่ในโรงเรียนเนี้ยคือเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจครูเขาก็ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์อะไรเราขนาดนั้นอย่างสังคมเพื่อนในคลาสเนี้ยค่ะคือในห้องเรียนเดิมของหนูคือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่งั้นออกมาดีกว่าค่ะพ่อแม่ก็คือเขาก็กลัวค่ะว่าออกมาแล้วมันจะแบบเราจะต่อมหาลัยยังไงก็สวัสดีค่ะชื่อเซรีนะคะอายุ17ตอนนี้ก็จบหลักสูตร GD แล้วค่ะหลังจากจบหลักสูตร GD มาก็กำลังเก็บพอร์ตค่ะก็จะยื่นเป็นผลงานเตรียมยื่นตอนประมาณเดือนมีนานี้แหละค่ะตอนเรียนที่โรงเรียนรู้สึกยังไงบ้างหรอตรงก็ไม่ค่อยชอบอะค่ะเพราะว่าทั้งสังคมเพื่อนด้วยแล้วก็การเรียนการสอนในห้องด้วยคือมันเรียนไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะแล้วก็ครูเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่ด้วยแล้วจุดไหนที่น้องไม่ไหวแล้วเลือกที่จะลาออกโรงเรียนคะคือมันเป็นจุดที่เหมือนตอนนั้นมันนั่งคิดทบทวนดูอะค่ะว่าปัจจุบันเนี้ยเราไปเรียนใช่ไหมคะแล้วแบบเหมือนเราไปนั่งเรียนเฉยๆแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยแถมเสียค่าเทอมเสียเวลาชีวิตไปครึ่งวันอีกงั้นออกมาดีกว่าค่ะตอนที่น้องลาออกจากโรงเรียนน้องเซลีนกลัวอะไรมากที่สุดตอนนั้นกลัวว่าจะต่อมหาลัยไม่ได้ค่ะเพราะว่าพ่อแม่ก็คือเขาก็กลัวค่ะว่าออกมาแล้วมันจะแบบเราจะต่อมหาลัยยังไงจะไปเรียนกศนหรอหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่เราก็แบบไปหาวิธีมาได้แบบไปดีเบตกับเขาว่าเรามีหาทางมาอยู่นะแบบมันยังต่อมหาลัยได้อยู่แล้วหลังจากที่เลือกมาสอบ GED กลัวไหมว่าจะสอบไม่ผ่านคะก็กลัวค่ะเพราะว่าตอนช่วงมัธยมที่เราเรียนมาคือเราเรียนเป็นหลักสูตรภาษาไทยมาตลอดเลยอย่างวิชาโซเชียลที่มันต้องมีสอบใช่ไหมคะมันเป็นโซเชียลของอเมริกาแล้วแบบเราเรียนของภาษาไทยมาเนี่ยเรียนหลักสูตรของไทยเราจะทำได้ไหมนี่ก็คือกังวลนะคะตอนแรกทำไมถึงเลือกมาเรียน TED กับพี่เปิ้ลหรอคะคือเริ่มแรกหนูซื้อหนังสือมาอ่านเองก่อนค่ะแบบเป็นปึกเลยแต่ว่าพอเรียนแล้วก็ได้ค้นพบเขาว่ามันไปไม่รอดแล้วก็ตอนนั้นเลื่อนเจอกับของจุฬาติวเตอร์พอดีค่ะก็เลยแบบลองหาดูรีวิวปรากฏว่ารีวิวก็ดีมากเหมือนกันก็เลยแบบลองมาลงคอร์สดูค่ะตอนที่เรียน GED กับพี่เปิ้ลกับเรียนในโรงเรียนต่างกันยังไงบ้างคือถ้าตอนที่อยู่ในโรงเรียนเนี้ยห้องหนึ่งเด็กก็ประมาณ45 คนแล้วคือเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจครูเขาก็ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์อะไรเราขนาดนั้นเขาก็แค่สอนไปแต่ว่าตอนเรียนกับพี่เปิ้ลเนี้ยคือในห้องมันเป็นคลาสเลยค่ะคือไม่ว่าจะนั่งส่วนมุมไหนของห้องก็รู้สึกว่าพี่เปิ้ลเขาเช็คเราได้ตลอดเวลาเลยแล้วก็แบบถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือแบบติดขัดตรงไหนใช่ไหมคะก็ถามพี่เปิ้ลได้ตลอดหรือแบบกรณีเคสที่ใกล้สอบแล้วเนี่ยเขาก็สามารถแบบนอกรอบติวตัวต่อตัวให้เราได้อีกค่ะคือเขาเฟรนลี่มากที่แคร์ดีมากคือแบบไม่ได้กดดันเลยอย่างสังคมเพื่อนในคลาสเนี้ยค่ะคือในห้องเรียนเดิมของหนูคือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตอนที่มาเรียนกับพี่เปิ้ลในคลาสเนี้ยทั้งรุ่นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องก็คืออยู่ในห้องแล้วแบบเฟรนลี่กันมากคือบางทีพี่เปิ้ลเขาแบบมีพาไปเที่ยวไปเลี้ยงชาบูบ้างอะไรอย่างนี้คือทุกวันนี้กับเพื่อนในคลาสก็ยังคุยอยู่เลยน้องใช้เวลานานไหมกว่าจะสอบผ่าน GED หลังจากเรียนกับพี่เปิ้ลมา2 เดือนก็คือเก็บครบทุกวิชาแล้วคือส่วนตัวถนัดคณิตอยู่แล้วจำได้เลยว่าตอนนั้นที่ทำคือขอโจทย์พี่เปิ้ลมาทำสำหรับชุด2 ชุดคือทำหมดไปแล้วนะคะพี่เปิ้ลเขายังมีชุด3ชุด4ชุด5ไม่ทำต่ออีกตอนสอบก็เลยชิลมากๆแต่ว่าที่รู้สึกว่ายากจริงๆก็คือโซเชียลค่ะเหมือนเราความรู้เป็นศูนย์เลยคือต้องมาเริ่มใหม่หมดว่านายกของอเมริกาอะไรแบบนี้แต่คือพี่เปิ้ลเขาแบบเขาสอนเราตั้งแต่แบบลากเลยว่ามันมายังไงอะไรเงี้ยทุกอย่างก็เลยดูง่ายมากค่ะน้องอยากจะบอกถึงผู้ปกครองที่ลูกกำลังลาออกจากโรงเรียนแล้วมาสอบ GED ยังไงคะอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็รับฟังลูกดูก่อนนะคะว่าบางทีเขาอาจจะมีเส้นทางของเขาที่ชัดเจนแล้วว่าแบบเขามาสอบเนี่ยแล้วเขาจะเข้าอะไรอนาคตเขาอยากจะทำอะไรแบบไหนคือก็อยากให้ลองฟังดูก่อนค่ะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยGD การสอบมันก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงเท่าแต่ก่อนแล้วค่ะที่แบบคนสอบยังน้อยอยู่แต่ปัจจุบันคือคนสอบก็คือเยอะขึ้นมากแล้วนอกจากแบบภาคอินเตอร์ที่เขาจะรับวุฒิ GD ปัจจุบันภาคไทยหลายที่ก็รับวุฒิ GD แล้วเหมือนกันอยากจะบอกเพื่อนๆที่กำลังจะลาออกจากโรงเรียนแล้วจะมาสอบ GED ว่ายังไงดีคะลองคุยดูก่อนค่ะว่ามันมีทางเสมอเลยอย่างของหนูเนี่ยก็คือเตรียมแผนไว้แล้วค่ะว่าโอเคเราถ้าสอบ GD ได้วุฒิปุ๊บเราจะไปเก็บคะแนนอะไรต่อคือในส่วนตรงนี้เราก็ไปคุยกับพ่อแม่ต่อได้ค่ะแล้วก็ส่วนคนที่กำลังอ่านอยู่ติวเองเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกมันยากหรือว่าทำไม่ได้เนี่ยเราลองหาตัวช่วยดีกว่าอย่างของนี่ก็คือได้มาเจอกับจุฬาติวเตอร์ค่ะสอนดีมากค่ะคือพี่เปิ้ลรับจบทุกอย่างเลยก็แนะนำ